สวัสดีครับผมนายภูริรัตน์เปิดช่วยครับจากแผนกอิเล็กทรอนิกส์วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่นครับวันนี้เราจะมาต่อวงจรกำเนิดสัญญาณอะสเตเบิลมัลติไวเบเตอร์ครับอุปกรณ์มีดังนี้นะครับประกอบด้วยทรานซิสเตอร์ครับเบอร์ PD139 2ตัวครับตัวเก็บประจุครับ2ตัวครับเบอร์10ไมโครฟาราดครับ LED 2 หลอดครับตัวต้านทาน270 โอห์มครับแล้วก็ต้นทาน 2.2 โอห์มครับทรานซิสเตอร์ครับอีก1ตัวครับตัวต้นทานครับ270 โอห์มครับตัวทาน 2.2K ครับวันนี้มันต้องเสกนะวันนี้มันต้องเสก170 โอห์ม270อีก1ตัวครับมีเด็กอยู่ต่อไปครับ LED ครับต่อไปครับตัวเก็บประจุครับตัวเก็บประจุอีก1ตัวครับต่อไปครับเป็นการต่อสายไฟครับต่อเข้าที่ขา E ของทรานซิสเตอร์ครับอีก1เส้นต่อเข้าที่ไฟบวกครับต่อไปนะครับเป็นการทดสอบวงจรนะครับว่าจะทำงานหรือไม่นะครับอุปกรณ์นะครับซัพพลายนะครับไฟบวกนะครับสีแดงนี่ให้ต่อเข้าไฟบวกครับนี่สีดำให้ต่อจากกาวครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อวงจรในวันนี้ครับขอบคุณมากครับ